โอเควันนี้เรามาปีนเขากันครับว้าวสูงมากเลยโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนถึงบนยอดเลยแล้วกันนะครับลองปรับภาพสูงสิ Holy shit ครับจัดเลย
ไม่ปีนแล้วกว่าจะถึงตกกี่รอบแล้ววะเนี่ย จะตายแล้ว โอ้ย